ก็สรุปว่ามันก็มีสัญญาณบางอย่างแต่ก็ไม่ได้คอนเฟิร์มว่าเป็นผู้รอดชีวิตนะแต่ผมว่าถึงแม้เล็กน้อยเราก็ไม่ทิ้งก็ต้องพยายามดำเนินการต่อไปก็คงต้องเจาะเข้าไปข้างในท่านชัชชาติเผยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังและนั่นคือเหตุผลที่ทีมกู้ภัยยังไม่ยอมหยุดแม้ความลาดชันจะทำให้ซากปรักหักพังพร้อมถล่มลงมาได้ทุกเมื่อแม้พื้นที่จะเต็มไปด้วยโพรงที่เปราะบางแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังพยายามเจาะเข้าไปทีละนิ้วด้วยความหวังว่าปลายทางคือคนยังมีชีวิตไม่ใช่เพียงร่างไร้ลมหายใจ